พวกเธอทำอะไรกันอยู่นะเฮ้อฟิสิกส์นะ ของอาจารย์เลยเหรอ ครูวรวุฒิแล้วว่าแต่ทำเรื่องอะไรกันเนี่ย คลื่นแทรกสอดไปดูกันเลยคลื่นแทรกสอดเฮ้ขบวนมาซ้อนทับกันจะเกิดการแทรกสอดโดยถ้าสันคลื่นพบสันคลื่นหรือสองคลื่นพบสองคลื่นจะเกิดการแทรกสอดแบบเสริมกันแต่ถ้าสันคลื่นพบสองคลื่นจะเกิดการแทรกสอดแบบหักล้างกันในกรณีที่คลื่นอาคารสองขบวนที่มีเศษตรงกันหรือมีความเป็นกลางเป็นตัวมาซ้อนทับกันจะเกิดการแทรกสอดแบบเสริมกันและหักล้างกันตำแหน่งการในการของคลื่นทั้งสองหักล้างกันแล้วการจะจัดเป็นศูนย์เรียกบักส่วนตำแหน่งการในเป็นของคลื่นเสริมกัน